ก็รู้สึกสนุกมากนะครับแล้วก็ประโยชน์ทุกหัวข้อสวัสดีครับสิริวัฒน์สุทธิวรากรครับจากเซียน Property ครับพอดีมีโอกาสได้ทำงานด้านฝึกอบรมแล้วก็ออกแบบการพัฒนาบุคลากรซึ่งทำงานด้านเป็นผู้แทนขายเป็นในหน้าสังหารที่ได้มีโอกาสได้เรียนรู้จากโรงเรียนนะครับก็รู้สึกสนุกมากนะครับแล้วก็ประโยชน์ทุกหัวข้อที่มีโอกาสได้เรียนไม่ว่าเป็นเรื่องของข้อกฎหมายแล้วก็เรื่องของผังเมืองเรื่องของกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของภาษีนะครับการดูเอกสารสิทธิ์ต่างๆมีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับในการทำงานด้านนี้อย่างมากเลยแล้วผมก็รู้สึกสนุกกับทุกบทเรียนแล้วก็สนใจมากแล้วก็ถามครูทุกคลาสเลยนะครับเพราะว่าเราอยากรู้จริงๆดังนั้นใครก็ตามที่ทำงานด้านนี้นะครับผมคิดว่าการเรียนรู้เรื่องแบบนี้กับวิทยากรมืออาชีพครับสำคัญอย่างยิ่งครับจะทำให้การทำงานของเราเนี่ยครบถ้วนถูกต้องและทำให้งานเราก้าวหน้าได้ครับ